เหตุผลอะไรที่มนุษย์ยังใช้สัญชาตญาณมากกว่าเหตุผล มันมีความสำคัญอย่างยิ่งครับในการใช้ชีวิตและการประสบความสำเร็จ สามารถสังเกตพฤติกรรมของคนได้โดยไม่ต้องให้อีกฝ่ายพูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียว หากคุณอยากพิชิตใจคน คุณจะต้องทำอ้อมๆคุณไม่สามารถทำได้ตรงๆ สามารถดูคนออกมองคนเป็น สิ่งนี้จะทำให้คุณป้องกันปัญหาหลายอย่างในชีวิตที่เกิดขึ้นได้อย่างมหาศาล The Secret of Human Nature ครับ ความลับจิตวิทยาเบื้องลึกและพฤติกรรมของมนุษย์ หากคุณผู้ฟังท่านใดต้องการเรียนรู้เนื้อหาพิเศษที่ทีมงาน The Library Learn ได้จัดทำมาให้ สามารถรับชมได้ที่ www.thelibrarylearn.com หรือสามารถจอยใน YouTube Membership ได้ตั้งแต่วันนี้ครับไปลองมาเรียนรู้ด้วยกัน เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ ถ้าท่านรู้วิชาในหนังสือเล่มนี้ ท่านจะชนะในทุกการเจรจาครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร สิ่งที่ผมพูดไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับ มาจากหนังสือ Never Split the Difference นี่คือคู่มือเจรจาชั้นยอดครับ จากอดีตเจ้าหน้าที่ FBI ผมจะขอเล่าเรื่องราวคร่าวๆก่อนว่าทำไมคุณจะต้องรู้เรื่องของการเจรจาหรือการต่อรองสำหรับมนุษย์นะครับ การเจรจาคือสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งครับ คุณผู้ฟังไม่ว่าจะมีทักษะอะไรนะครับ คุณจะต้องรู้ในเรื่องของการเจรจาการทำงานถ้าต่อรองไม่เป็นก็โดนเอาเปรียบหรือไม่สามารถแสดงศักยภาพของตัวเองมาได้ เพราะคุณไม่รู้ว่าคุณจะแสดงความต้องการของคุณออกไปอย่างไร ในเรื่องของการทำธุรกิจโอ้โหอันนี้ตรงตัวครับคุณผู้ฟังจะไปเจรจาการค้าหาจุดร่วมแนวทางการร่วมมือ คุณก็ต้องเจรจา ไม่ว่าคุณจะเป็นคนเก็บตัวหรือเป็นคนชอบเข้าสังคม คุณก็จะต้องรู้สิ่งนี้ และนี่แหละครับจะเป็นคู่มือจิตวิทยาชั้นยอดเลย ผมจะพาคุณผู้ฟังมาเป็นนักเจรจาชั้นยอดกัน ผมจะปูพื้นฐานบางเรื่องนะครับว่าคุณจะต้องรู้อะไรบ้างในการเจรจา บางท่านนะครับจะรู้สึกว่าไม่ชอบการขายเลยไม่ชอบไปเจรจากับใครเพราะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทั้งนั้นเลย ผมจะต้องพาทุกท่านมาสร้างแนวความคิดกันใหม่ การเจรจามันเป็นสิ่งสำคัญที่ว่าคุณจะสามารถหาจุดร่วมระหว่างตัวเองกับอีกฝ่ายได้ การเจรจาไม่ใช่เรื่องของการเอาชนะใครครับไม่ใช่เลยแต่มันเป็นการร่วมมือกัน ถ้าคุณเข้าใจสิ่งนี้คุณจะมีพื้นฐานที่สำคัญมากเพราะคนส่วนใหญ่ในโลกนี้รู้สึกว่าการเจรจามันคือการแย่งชิงผลประโยชน์หรือการเอาชนะซึ่งกันและกันนั่นแหละครับเป็นต้นเหตุที่การเจรจาของพวกเขาไม่ประสบความสำเร็จนั่นเองและหลังจากนี้ครับผมจะพาคุณผู้ฟังมาเข้าสู่เนื้อหาจากอดีต FBI เลยนะครับคือด้วยความที่คุณคริส วอร์ดครับผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เขาเป็นอดีต FBI ผมจะเล่าว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้างเขาเจออะไรมาบ้างสำหรับ FBI นะครับในแวดวงของตำรวจก็จะรู้จักหน่วยนี้ดีเขาจะเป็นเหมือนหน่วยตำรวจหน่วยหนึ่งที่เป็นหน่วยพิเศษภารกิจของเขาก็จะมีตั้งแต่การกวาดล้างผู้ก่อการร้ายระดับขั้นต้นการแย่งชิงตัวประกันซึ่งจริงๆแล้วในภารกิจของตำรวจหน่วยพิเศษนะครับการแย่งชิงตัวประกันเป็นงานที่ยากที่สุดแต่สิ่งที่สำคัญมากสำหรับ FBI ก็คือการจะแย่งชิงตัวประกันอย่าเริ่มด้วยการใช้กำลังแต่จงเริ่มด้วยวาทศิลป์และจิตวิทยาครับซึ่งนั่นหมายความว่าหน่วย FBI ที่เราคุ้นๆกันนะครับเขาจะต้องฝึกเรื่องของจิตวิทยาและการเจรจาหนักมากๆครับพอๆกับการใช้กำลังเลยเพราะมันสำคัญมากกว่าการใช้กำลังย่อมมีการสูญเสียแต่การเจรจาต่อรองในตำราพิชัยสงครามมันคือการพิชิตศึกทางใจนั่นเองเราจะมาเริ่มที่เฟสที่1ความจริงของการเจรจาในชีวิต The truth of negotiation why you have to know this ทำไมคุณถึงต้องรู้สิ่งนี้ผมจะอ่านตรงนี้ให้ฟังนะครับการเจรจาคือส่วนหนึ่งการเจรจาไม่ใช่สิ่งที่จำกัดอยู่แค่โต๊ะการโต้วาทีหรือทนายความในศาลไม่ใช่เลยครับห้องประชุมคณะกรรมการบริษัทหรือแม้แต่ FBI มันคือส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันในครอบครัวคุณก็จะต้องหาการเจรจาบางอย่างเพื่อที่จะหาแนวทางร่วมกันมันเกิดขึ้นทั้งที่ทำงานกับเพื่อนคู่ชีวิตหรือแม้แต่ลูกๆของคุณที่บางครั้งก็มาขอคุณทำอย่างนั้นทำอย่างนี้คุณก็รู้สึกว่าไม่อยากให้ทำเลยแต่คุณก็ไม่รู้จะใช้อุบายอะไรสุดท้ายคุณก็ต้องยอมลูกตัวเองมันจะมีเคสสตั๊ดดี้แบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตของเราครับดังนั้น
ทุกครั้งที่มีคนสองคนหรือมากกว่าต้องการผลลัพธ์ที่ต่างกันในสถานการณ์เดียวกันการเจรจาจะเกิดขึ้นทันทีครับทีนี้แหละครับแล้วอะไรล่ะทำให้นักเจรจาที่ประสบความสำเร็จสามารถสร้างผลลัพธ์ที่เขาปรารถนาเอาไว้ได้แต่การยอมรับว่าคุณจะต้องเจรจาเป็นเชื้อเพลิงในขั้นตอนแรกและมันจะทำให้คุณได้เปรียบอย่างมากดังนั้นส่วนแรกครับหนีไม่พ้นเรื่องของธรรมชาติของมนุษย์การเจรจาคือจิตวิทยาครับคุณถึงต้องเข้าใจธรรมชาติมนุษย์ข้อที่1 Human is irrational creature หากท่านเข้าใจในสิ่งนี้ท่านจะอยู่เหนือคนส่วนใหญ่มนุษย์ไม่ได้มีเหตุผลขนาดนั้นครับหากพูดถึงสมองของมนุษย์สมองของเรามีถึง2ส่วนที่เกี่ยวข้องกับสัญชาตญาณแล้วอยู่มานานมากในขณะสมองส่วนเหตุผลหรืออีกชื่อหนึ่งคือ neocortex เพิ่งเกิดมาไม่นานครับยังเป็นน้องใหม่อยู่นั่นหมายความว่าตราบใดที่วินาทีนี้ที่ท่านกำลังฟังผมอยู่ท่านยังเป็นมนุษย์ท่านจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลเสมอครับเสมอไม่ใช่ว่าไม่มีเหตุผลครับเพียงแค่ว่าเหตุผลยังเอาชนะเจ้าสัญชาตญาณไม่ได้ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีหรือไม่ดีมันเป็นในแบบที่มันเป็นทฤษฎีการเจรจาขึ้นอยู่กับสมมติฐานข้อนี้ครับพฤติกรรมของมนุษย์ถูกควบคุมโดยกลไกทางจิตวิทยาทั้งอคติที่มีถึง150ประเภทนะครับยกตัวอย่างเช่นมนุษย์มีอคติ confirmation bias หากมนุษย์คนหนึ่งเชื่ออะไรเขาจะเอาเหตุการณ์รอบๆหรือองค์ประกอบรอบๆมาสนับสนุนความเชื่อนั้นๆเช่นผมเชื่อว่าโลกจะแตกแล้วอยู่ดีๆมีคนรอบข้างของผมเป็นหวัดผมก็อาจจะสันนิษฐานไปว่าเห็นไหมเนี่ยพอโลกจะแตกทุกคนก็เลยเป็นหวัดกันหมดเลยทั้งที่ตามความเป็นจริงมันมีความเป็นไปได้หลายอย่างมากแต่นั่นผมมี confirmation bias มนุษย์มีสิ่งนี้เยอะมากๆครับและมันเป็นในแบบที่มันเป็นอคติตัวที่2อย่างเช่น a survivorship bias อคติของการเห็นผู้อยู่รอดคนนั้นทำสิ่งนั้นประสบความสำเร็จคนนั้นทำสิ่งนั้นแล้วได้เป็นใหญ่แสดงว่าเราเองก็สามารถทำแบบนั้นได้เดินตามรอยเขาแล้วเราก็ประสบความสำเร็จสิมันอาจจะถูกส่วนหนึ่งครับแต่ในความเป็นจริงของโลกนี้เมื่อมีสว่างก็ย่อมมีมืดเวลาเราเห็นคนประสบความสำเร็จในอีกแง่หนึ่งอาจจะมีคนทำแบบเดียวกับเขาเลยแต่ไม่ประสบความสำเร็จคำถามก็คือเราได้เลือกไปมองคนที่ไม่ประสบความสำเร็จบ้างหรือไม่ถ้าเราไม่มองเลยเราอาจจะติดกับดักเจ้า survivorship bias ครับที่คิดว่าทำแบบนั้นแล้วจะต้องสำเร็จทั้งที่ความเป็นจริงความเป็นไปได้มันมีเยอะกว่านั้นมันมีปัจจัยเยอะกว่าที่เราคิดอคติต้นทุนจมอันนี้ก็สำคัญสมมุติว่าผมลงทุนอะไรไปสักอย่างแล้วรู้อยู่ลึกๆแก่ใจว่าเนี่ยต่อไปต่อให้ลงทุนไปมันก็ไม่ประสบความสำเร็จแต่เผอิญครับผมลงทุนกับสิ่งนั้นเยอะไปแล้วก็เสียเวลาไปเยอะผมไม่ยอมถอนออกมาเพราะโดนอคติต้นทุนจมเล่นงานทั้งที่ในความเป็นจริงถ้านับตามตรรกะหรือความเป็นเหตุเป็นผลผมควรจะถอนทุนนั้นออกมาเพราะมันจมไปแล้วและผมก็รู้ว่ามันอาจจะไม่สำเร็จแต่ผมแพ้ให้กับอะไรครับอคตินั่นเองเรามีอคติถึง150อคตินะครับอีกตัวหนึ่งที่ผมไม่พูดไม่ได้ gullibility bias ครับเมื่อมนุษย์ได้เห็นได้ยินได้ฟังและได้รับรู้ถึงสิ่งนั้นบ่อยๆมนุษย์จะเชื่อโดยอัตโนมัติถึงแม้เขาจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเหตุและผลหรือที่มาที่ไปของความเชื่อนั้นคืออะไรแต่พอเขาถูกเขาเรียกว่าประโคมสื่อแบบนั้นบ่อยๆเขาจะเชื่อนั่นเองแล้วเราก็โดนสิ่งนี้เล่นกันอยู่ตลอดเวลาครับดังนั้นนี่คือข้อแรกที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจพื้นฐานของการเป็นมนุษย์ไม่ได้มีเหตุผลขนาดนั้นดังนั้นในเรื่องของการเจรจาเรื่องของจิตวิทยาบางครั้งเหตุและผลอาจมีประสิทธิผลเพียงแค่ 5% ในขณะ 95%คือสิ่งที่มันไม่ใช่เหตุผลดังนั้นคุณจะต้องรู้ 95% ทั้งหมดข้อที่2 listening is a golden key การฟังคืออาวุธลับของการเจรจาผู้ที่ฟังเก่งย่อมได้รับการต้อนรับและมีมิตรภาพจากผู้คนครับหลังจากนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังมาเข้าสู่วิถีของการเจรจาให้ประสบความสำเร็จคุณคริสวอร์ดเขาบอกว่าจริงๆแล้วถ้าพูดถึงการเจรจาใช่ไหมครับเรามักจะพูดว่าเราจะต้องสื่อสารแบบนั้นเราจะต้องมีวิธีการพูดแบบนั้นเราจะต้องมีวิธีการพูดอย่างนั้นอย่างนี้แต่ความเป็นจริงครับจำได้ไหมครับมันคือจิตวิทยาคุณจะต้องเอาชนะ 95% ก่อนที่จะไปถึงเหตุผลการฟังคือวิธีเปิดใจคนที่ดีที่สุดแล้วครับไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วในการสร้างความเชื่อใจและการเจรจา
ทำไมการฟังมันถึงสำคัญขนาดนั้นแล้วจะต้องฟังแบบไหนล่ะถึงจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเราควรเป็นคนที่จะเจรจาด้วยคุณคริสวอร์ดเขาบอกว่าสิ่งแรกที่คุณต้องระลึกก็คือคุณไม่ได้เจรจาเพื่อที่จะเอาชนะใครจำได้ไหมครับคุณเจรจาเพื่อหาข้อตกลงที่เหมาะสมทั้งตัวคุณเองและอีกฝ่ายถ้าเป็นไปได้ดังนั้นอย่ารีบสร้างสภาวะของการเป็นศัตรูโดยไม่จำเป็นครับเพราะมันจะจบด้วยการที่ทั้งสองฝ่ายทำลายผลประโยชน์กันเองตรงนี้ผมจะอธิบายให้คุณผู้ฟังเห็นภาพเลยนะครับและท่านจะไม่กลัวการเจรจาอีกเลยคำว่าการเจรจาครับเมื่อใดก็ตามที่เราไปด้วย mindset ที่ว่าเราจะต้องได้สิ่งนี้มาเราจะต้องชนะในผลประโยชน์นี้โดยที่คุณไม่สนใจเลยว่าอีกฝ่ายจะรู้สึกหรือจะสูญเสียอะไรไปบ้างคุณแพ้แล้วครับคุณแพ้ตั้งแต่คุณยังไม่ได้เปิดโต๊ะเจรจาเลยแต่ถ้าคุณไปด้วยแนวความคิดที่ว่าโอเคคุณต้องการสิ่งนี้และคุณก็รู้ด้วยว่าอีกฝ่ายก็ต้องการสิ่งนั้นคุณก็เลยไปด้วยความคิดที่ว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเราจะทำอย่างไรได้บ้างล่ะที่จะทำให้เราทั้งสองได้ผลประโยชน์ร่วมกันหรือถ้ามันไม่ได้จริงๆโอเคเราพอจะเสียสละอะไรได้สักหน่อยไหมแล้วค่อยขออีกฝ่ายทีหลังถ้าคุณไปในกรอบความคิดแบบนี้นะครับ 1. คุณจะไม่กลัวการเจรจาและ 2. คุณจะประสบความสำเร็จในการเจรจาด้วยเพราะคุณได้สิ่งที่เรียกว่ามิตรภาพมาครับและมันสำคัญอย่างยิ่งกว่าผลประโยชน์เสียอีกคำถามที่ตามมาก็คือแล้วทำไมการฟังมันถึงสำคัญผมจะนำกฎข้อหนึ่งในหนังสือ The Seven Habits ของคุณ Stephen Covey นะครับ Think Win-Win ไปด้วยกรอบความคิดที่ว่าเรามาเพื่อแบ่งปันเรามาเพื่อหาข้อตกลงร่วมกันไม่ใช่มาเพื่อที่จะฆ่าฟันหรือแย่งชิงกันแต่ก่อนที่คุณจะทำให้ทั้งสองฝ่ายได้ข้อตกลงที่เหมาะสมอย่างแรกก็คือคุณก็จะต้องฟังและเข้าใจอีกฝ่ายก่อนว่าเขาต้องการอะไรเพราะส่วนใหญ่เวลาเราไปเจรจาคุณผู้ฟังก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองต้องการอะไรแต่บางครั้งเราลืมไปว่าอีกฝ่ายก็เป็นคนเหมือนกันเขาก็ต้องการเหมือนกันถ้าเราฟังเขาแสดงว่าเรากำลังเปิดพื้นที่เขาบอกว่าตัวเขานั้นต้องการอะไรและถ้าเราทำแบบนั้นได้ทำไมเขาจะไม่เชื่อใจเราจริงไหมครับการเจรจามันก็จะลื่นไหลได้ง่ายมากขึ้นเอาล่ะครับทีนี้ผมได้อธิบายที่มาที่ไปแล้วผมจะมีเคสตัวอย่างมาให้อันนี้เป็นรูปแบบสคริปต์ที่ผมเขียนมาเพื่อที่จะให้คุณผู้ฟังเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นเรามาสมมุติสถานการณ์ตามนี้กันคุณเป็นประธานบริษัทโฆษณาแห่งหนึ่งครับเป็นบริษัทมาร์เก็ตติ้งซึ่งมีขนาดใหญ่มากคุณเชี่ยวชาญในเรื่องของการตลาดและการสร้างแบรนด์ awareness คือการสร้างให้คนรับรู้ว่าคุณเป็นใครมีปณิธานมีแนวทางการดำเนินธุรกิจอย่างไรอันนั้นคือแบรนด์ awareness นะครับในวันนี้ครับเป็นวันดีคุณผู้ฟังจะได้เจรจาเรื่องสำคัญกับธุรกิจกับคนสำคัญมากๆครับลูกค้าคนนี้มาเพื่อใช้บริการบริษัทของคุณเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับของใช้ทั่วไปภายในบ้านลองคิดภาพถึงแบรนด์มูจิก็ได้ครับซึ่งเป็นของใช้ทั่วไปลูกค้าคนนี้ชื่อว่าคุณโคจิครับคุณโคจิเดินมาหาคุณผู้ฟังนะครับแล้วก็บอกว่าวันนี้ผมมาคุยเรื่องการร่วมงานซึ่งโปรเจกต์นี้มีมูลค่า10 ล้านดังนั้นความคาดหวังที่เรามีต่องานนี้มันสูงมากๆเราอยากให้คุณช่วยจัดการเรื่องการตลาดและการสร้างแบรนด์ให้องค์กรของเราหน่อยทุกวันนี้ภาพลักษณ์ของแบรนด์เป็นอะไรที่สำคัญมากเลยครับหากเราสร้างแต้มต่อตรงนี้ได้องค์กรของเราจะเข้าถึงลูกค้าได้จำนวนมหาศาลนี่คือสิ่งที่คุณโคจิพูดคุยกับคุณผู้ฟังแล้วถ้าคุณผู้ฟังเป็นนักเจรจาชั้นยอดคุณจะเริ่มต้นด้วยการฟังอย่างตั้งใจและวิธีการตอบสนองที่ยอดเยี่ยมจะเป็นแบบนี้ครับตอนนี้คุณกำลังมุ่งเน้นในเรื่องของการตลาดและการสร้างแบรนด์ใช่ไหมครับคุณโคจิพอจะเล่าให้ผมฟังได้ไหมว่าคุณโคจิอยากให้ผู้คนรับรู้แบรนด์ธุรกิจของคุณแบบไหนนี่จะเป็นวิธีการตอบสนองที่ยอดเยี่ยมอย่างยิ่งกับคุณผู้ฟังผมจะแหวกให้ดูนะครับผมเริ่มต้นด้วยประโยคที่ว่าตอนนี้คุณโคจิกำลังมุ่งเน้นสร้างการตลาดและการสร้างแบรนด์ใช่ไหมครับผมพูดทวนสิ่งที่คุณโคจิพูดไปก่อนหน้านี้มันเป็นการส่งสัญญาณว่าผมฟังคุณแบบตั้งใจเลยนะผมทวนคำพูดคุณผมทวนจุดมุ่งหมายของคุณได้ผมเริ่มต้นด้วยการฟังแหละครับแล้วก็ทวนสิ่งที่เขาพูดและทีนี้ส่วนที่2ผมพูดว่าพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมว่าอยากให้ผู้คนรับรู้ถึงแบรนด์ของคุณอย่างไรขีดเส้นใต้ประโยคนี้ครับพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมประโยคนี้เป็นประโยคที่ทรงพลังมากนะครับเล่าเรื่องของคุณให้ฟังหน่อยสิ
เล่าให้ผมฟังได้ไหมครับมันคือการเปิดพื้นที่ให้เขาแสดงความต้องการหากคุณรู้สิ่งนี้คุณเป็นนักขายชั้นยอดเลยนะครับเวลาคุณผู้ฟังไปเจอเซลล์หรือนักขายที่ไม่ปล่อยให้ลูกค้าพูดเลยสุดท้ายเขาก็ไม่อยากซื้อแต่ถ้าคุณเริ่มแบบนี้ซื้อใจได้แล้วครับทีนี้มาต่อกันคุณโคจิก็เลยตอบว่าผมต้องการให้ลูกค้าเข้าใจว่าแบรนด์ของเราให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและราคาจับต้องได้ผมเลยอยากให้รูปแบบการตลาดทำให้ลูกค้ารู้สึกถึงความเป็นมิตรครับไม่ได้เป็นทางการมากและอยากให้ลูกค้ารู้สึกว่าแบรนด์ของเราพร้อมทำให้ชีวิตประจำวันของพวกเขาสะดวกมากยิ่งขึ้นผมอาจจะตอบแบบนี้อ๋อคุณโคจิอยากให้ภาพลักษณ์ออกมาให้คนเข้าใจง่ายใช่ไหมครับแต่แฝงไปด้วยคุณภาพของผลิตภัณฑ์และราคาที่สามารถจับจ่ายและเข้าถึงได้คุณโคจิคงใส่ใจลูกค้าน่าดูเลยนะครับถึงอยากให้แบรนด์ดูเป็นมิตรกับพวกเขาด้วยคุณผู้ฟังครับนี่คืออีกวิธีหนึ่งที่ถ้าคุณทำแบบนี้ได้คุณปิดเกมไปเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะแหวกเป็นองค์ประกอบให้คุณผู้ฟังดูอ๋อคุณโคจิอยากให้ภาพลักษณ์ออกมาให้คนเข้าถึงง่ายใช่ไหมครับมันคือการทวนความต้องการของอีกฝ่ายแล้วก็อีกประโยคนึงที่สำคัญมากก็คือคุณโคจิคงใส่ใจลูกค้าน่าดูเลยนะครับมันคือการสะท้อนตัวตนอีกฝ่ายครับเพราะตอนผมฟังคุณโคจิพูดเขาพูดถึงลูกค้าเขาพูดถึงการสร้างผลิตภัณฑ์ที่เข้าถึงง่ายและเป็นมิตรแสดงว่าผมพอจะเห็นได้บ้างว่าโอ้โหลูกค้าคนนี้เป็นคนใส่ใจลูกค้าของตัวเองมากเลยผมสะท้อนสิ่งที่เป็นตัวตนของเขาไปและใครได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองครับสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่มนุษย์ทุกคนในโลกนี้ต้องการนะครับเขาต้องการรู้สึกเป็นคนสำคัญและรู้สึกมีความโดดเด่นในตัวเองและผมให้สิ่งนั้นไปกับเขาเรียบร้อยแล้วครับคุณเป็นคนใส่ใจลูกค้าน่าดูเลยนะครับคุณอยากให้ผลิตภัณฑ์ของคุณเนี่ยเข้าถึงและจับต้องได้ใช่ไหมครับเหมือนผมสรรเสริญเขาด้วยความจริงใจนะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่เขาเป็นจริงๆถ้าคุณผู้ฟังเป็นลูกค้าผมคุณจะไม่ซื้อผมจริงๆหรอครับผมทำขนาดนี้เลยนะเห็นไหมครับนี่คือเรื่องของการเจรจาครับผมไม่ได้เอาชนะใครผมแค่หาจุดร่วมและก็แสดงความเชื่อถือให้กับอีกฝ่ายนี่คือการฟังครับแบบ active listening คุณแทบไม่ต้องอวดอ้างสรรพคุณตัวเองเลยคุณไม่ควรเริ่มต้นด้วยการอวดอ้างด้วยซ้ำเพราะมันจะไม่ได้ผลแต่คุณต้องทำให้อีกฝ่ายได้เล่าเรื่องหรือสิ่งที่เขาต้องการหากคุณทำแบบนี้ได้เหตุผลอะไรที่คุณจะไม่ชนะใจและการเจรจานั้นจริงไหมครับนี่คุณผู้ฟังได้วิชาแพงมากเลยนะครับวิชานี้โอเคเรามาต่อที่ข้อที่3กัน The power of voice tone พลังของน้ำเสียงหากคุณใช้สิ่งนี้ชำนาญคุณจะได้เปรียบในทุกสถานการณ์ครับต้องยอมรับว่าบางครั้งในการเจรจาบางเรื่องมันก็หาจุดร่วมที่จะหาข้อตกลงร่วมกันไม่ได้แล้วสถานการณ์ก็ดูเหมือนว่ามันจะตึงเครียดยิ่งกว่าเดิมด้วยทำยังไงดีล่ะเรามาใช้พลังของสิ่งนี้กันครับน้ำเสียงสิ่งนี้ทรงพลังมากนะครับถ้าใช้เป็นน้ำเสียงมี2ประเภทครับคุณคริสวอตเขาบอกแบบนี้อีกเทคนิคหนึ่งที่มีประโยชน์คือการใช้น้ำเสียงด้วยการฝึกฝนเสียงครับเป็นเครื่องมือที่สำคัญอย่างยิ่งในการเจรจาบางครั้งมันเป็นเครื่องมือเดียวที่จะทำให้คุณอยู่เหนือสถานการณ์นั้นด้วยแล้วจะต้องใช้เสียงแบบไหนล่ะมี2น้ำเสียงหลักๆที่ควรเน้นครับคุณผู้ฟังฝึกมาแค่2แบบพอน้ำเสียงแบบแรกคือน้ำเสียงที่เป็นบวกและมีความสบายเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้นะครับนี่ควรเป็นเสียงหลักของคุณครับพยายามพูดด้วยรอยยิ้มแล้วคุณจะสังเกตว่าเสียงของคุณมีเสียงโทนง่ายๆฟังสบายๆนี่คือสิ่งสำคัญที่คนชอบมองหาเพราะมันดูเข้าถึงง่ายและมันดูเป็นมิตรใช่ไหมครับเวลาผมไปพบปะผู้คนแบบไม่ได้เป็นทางการผมก็จะใช้น้ำเสียงแบบสบายๆแบบนี้แหละครับสร้างความเป็นมิตรแต่ในอีกกรณีหนึ่งในสถานการณ์ที่ตึงเครียดในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าขายไม่ออกคุณผู้ฟังจะต้องเปลี่ยนโทนเสียงทันทีเป็นแบบไหนล่ะคุณคริสฟอร์ดเขาบอกว่าเสียงนี้คือเสียง FM DJ ตอนดึกครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนี่คือเสียงที่คุณควรเลือกใช้ในยามที่กลืนไม่เข้าขายไม่ออกหรือเกิดการเจรจาที่มันดูมีความตึงเครียดน้ำเสียงนี้จะแสดงถึงวุฒิภาวะของคุณและทำให้คนรอบข้างมองว่าคุณสามารถรับมือกับสถานการณ์ได้คุณควรฝึกเสียงนี้ไว้ครับเสียงนี้มันจะเป็นโทนที่ทุ้มต่ำแล้วจังหวะทำนองมันก็ช้าจะไม่ได้พูดเร็วมากคุณควรใช้เสียงนี้ในยามที่เจอปัญหาถึงแม้ว่าลึกๆคุณจะสติแตกไปแล้วก็ตามคุณควรใช้เสียงนี้ครับเวลาเจอปัญหายิ่งเสียงทุ้มและช้า
มันแสดงถึงความใจเย็นครับแล้วสิ่งนี้มันส่งอิทธิพลกับคนที่อยู่ข้างคุณด้วยมีแค่2ประเภทครับที่ต้องฝึกในยามสดใสร่าเริงต้องการกระชับมิตรใช้เสียงแบบแรกเลยครับแบบนี้คนเข้าถึงง่ายแต่ในยามที่เริ่มตึงเครียดแล้วปัญหามันอยู่ตรงหน้าเลยลองเปลี่ยนน้ำเสียงดูครับช้าๆเนิบๆหรือบางท่านอาจจะมีเทคนิคการกระซิบด้วยก็ได้เพราะบางครั้งเวลาเราพูดเบาอีกฝ่ายจะต้องตั้งใจฟังสิ่งที่เราพูดมันเป็นการดึงโฟกัสเขากลับมาครับนี่ก็เป็นอีกคีย์หนึ่งที่แพงมากแค่น้ำเสียงนี่คุณผู้ฟังก็ได้เปรียบแล้วนะครับในเรื่องนี้เอาล่ะครับทีนี้ก็แค่ต้องตัดสินใจว่าเทคนิคใดที่จะใช้ในแต่ละสถานการณ์จากนั้นพัฒนารูปแบบการใช้ของคุณให้ชำนาญให้มันกลายเป็นสัญชาตญาณของคุณนั่นเองครับทีนี้ผมพาทุกท่านมาที่เทคนิคที่4นะครับเทคนิคนี้จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ใช้เชื่อมความสัมพันธ์โดยที่คุณไม่ต้องพูดคุณไม่ต้องอวดอ้างอะไรเลยสิ่งนั้นเราเรียกกันว่า mirroring effect ครับ use mirroring forget trust หากท่านใช้สิ่งนี้ผู้คนจะหลงไหลในสิ่งที่ท่านกระทำมันคือกฎแห่งกระจกครับกฎแห่งกระจกคืออะไรลองคิดภาพกระจกครับเวลาเราทำอะไรตัวเราในกระจกมันก็จะทำตามเราเลยคือถ้าไม่ทำตามอันนั้นน่าจะผีหลอกครับคือในทางจิตวิทยานะครับมนุษย์จะมีสมองส่วนกระจกเงาที่ว่าหากใครทำสิ่งที่คล้ายๆหรือเหมือนเขาเราจะรู้สึกเข้าถึงเขาเราจะรู้สึกเชื่อใจเขาโดยไม่รู้ตัวครับและมันจะมีอีกคำศัพท์หนึ่งมันชื่อว่า rapport ครับบางท่านก็จะเรียกว่า rapport มนุษย์จะชอบรู้สึกคนที่มีบางอย่างหรือคล้ายกับตัวเองคุณใช้สิ่งนี้สร้างความได้เปรียบได้จริงๆผมโดนใช้บ่อยนะครับแต่บางคนก็อาจจะทำไม่เนียนคำนี้มันคือว่า rapport ซึ่งหมายถึงการหาจุดร่วมทางความคิดพร้อมเรียนแบบบุคลิกของอีกฝ่ายด้วยยกตัวอย่างนะครับสมมติคุณผู้ฟังนั่งอยู่ตรงหน้าผมแล้วเราคุยอะไรกันสักเรื่องแล้วผมก็ทวนสิ่งที่คุณพูดเหมือนในแบบแรกที่ผมพูดเลยทีนี้ผมอาจจะเติมกฎแห่งกระจก mirroring effect ไปหน่อยคุณนั่งไขว่ห้างผมนั่งไขว่ห้างด้วยคุณเริ่มกอดอกผมปล่อยให้เวลาผ่านไปสัก 4-5 วิแล้วผมก็กอดอกตามคือผมจะต้องพยายามทำเนียนๆนะครับคือถ้ามันทำไม่เนียนมันจะดูแปลกๆครับมันจะ awkward มากหรือตอนที่คุณผู้ฟังกำลังหยิบน้ำมาดื่มผมรอให้เวลาผ่านไปสัก4 วิ 5 วิหยิบน้ำมาดื่มบ้างดีกว่าผมกำลังใช้กฎแห่งกระจกครับมันได้ผลมากแล้วนักจิตวิทยาหรือนักขายเก่งๆเขาฝึกกันทุกคนครับไม่เชื่อลองสังเกตดูสมมติคุณผู้ฟังอยากไปเจอเซลล์เก่งๆผมคิดออกแค่เซลล์ขายรถนะครับถ้าเซลล์คนนั้นเขาเก่งจริงนะครับเขาจะใช้กฎนี้ครับเขาจะทวนสิ่งที่คุณพูดเขาจะฟังว่าคุณต้องการรถยี่ห้ออะไรและถ้าสังเกตดีๆเขาอาจจะแอบเรียนแบบท่าทางของคุณด้วยก็ได้ซึ่งจริงๆผมก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่ควรทำเหมือนกันนะครับมันเป็นการให้เกียรติอีกฝ่ายทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเชื่อใจเพียงแค่ว่าจุดประสงค์ของการทำจะต้องไม่ใช่เพื่อที่จะทำให้ตัวเองได้ผลประโยชน์เพียงอย่างเดียวย้ำอีกครั้งคุณต้องฝึกทำไม่ได้ค่อยๆเรียนแบบบุคลิกของอีกฝ่ายให้มันมีช่วงดีเลย์บ้างนะครับอย่าทำปุ๊บปั๊บเลยเดี๋ยวมันแปลกไม่งั้นคุณจะโดนมองว่าไม่ปกตินั่นเองอันนี้ฝึกกันได้ครับหากต้องการสร้างสัมพันธไมตรีหรือมิตรภาพกับใครใช้กฎแห่งกระจกผมมาที่ข้อสุดท้ายนะครับ the way to deal with difficult situation เมื่อเจอการต่อรองที่ลำบากใจจงทำสิ่งนี้แล้วท่านจะได้รับการช่วยเหลือและจะไม่สูญเสียมิตรภาพเลยถึงแม้การต่อรองนั้นมันจะน่าอึดอัดสุดๆก็ตามสมมุติกรณีตัวอย่างนะครับคุณผู้ฟังกำลังเจอสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าขายไม่ออกคุณเช่าที่อยู่อาศัยแห่งหนึ่งแต่เผอิญครับเจ้าของบ้านมาขอขึ้นราคาคุณแล้วคุณก็รู้แน่ๆว่าถ้าขึ้นขนาดนี้คุณไม่มีตังค์มาจ่ายหรือคุณทำธุรกิจอยู่ดีๆคู่ค้าของคุณมาขึ้นราคาวัตถุดิบซะสูงเลยแล้วคุณก็รู้แน่ๆว่าถ้าจ่ายราคานี้ขาดทุนแน่ๆทำอย่างไรดีล่ะคุณจะมี2ทางเลือกนะครับทางเลือกแรกก็คือเดินไปแล้วก็โวยเลยทำไมทำกันแบบนี้ล่ะโหร่วมงานกันมาตั้งนานอยู่ดีๆมาขึ้นราคาคนส่วนใหญ่จะเลือกทำแบบนี้คำถามคือแล้วมันได้ผลหรือเปล่าผมเชื่อว่ามันไม่ได้ผลครับอีกฝ่ายจะขึ้นจริงๆด้วยมาดูกันว่าวิธีไหนล่ะที่จะทำให้มันได้ผลวิธีนี้จะทำให้คุณผู้ฟังก้าวผ่านสถานการณ์แถมยังรักษาความสัมพันธ์ได้ด้วยเรามาเริ่มกันจะมีกฎอยู่2ข้อครับ
แค่2ข้อกฎข้อที่1ทบทวนแล้วทำความเข้าใจกับความต้องการของอีกฝ่ายก่อนย้อนกลับไปข้อแรกครับ active listening ทบทวนทำความเข้าใจก่อนว่าเพราะอะไรเขาถึงทำแบบนั้นกับข้อที่2จงใช้คำถามอย่าใช้วิธีการโต้แย้งเริ่มต้นด้วยคำถามที่ว่า how ครับฉันจะทำได้อย่างไรดีแก้ปัญหาอย่างไรดีอย่าไปด่าเขาอย่าไปตำหนิเขาเด็ดขาดอย่าลืมครับการเจรจาไม่ใช่การเอาชนะครับยิ่งเอาชนะจะยิ่งแพ้ด้วยซ้ำผมจะมีเหตุการณ์ตัวอย่างเจ้าของบ้านมาขอขึ้นราคาเช่ากับคุณผู้ฟังแล้วแพงมากด้วยตอนนี้ครับคุณผู้ฟังก็โอเคสะกดอารมณ์ก่อนว่าถ้าจะขึ้นขนาดนี้เอาไปขายเลยไหมคุณก็เลยคุยกับเขาด้วยอารมณ์ที่สุขุมคุณใช้น้ำเสียงแบบที่2ครับเพราะว่าสถานการณ์มันเริ่มตึงเครียดรอบนี้ที่คุณขึ้นค่าเช่าแสดงว่าตัวคุณเองก็เห็นว่าตอนนี้ค่าเช่าบ้านของคุณมันถูกกับความเป็นจริงใช่ไหมครับอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณตัดสินใจขึ้นราคามาขนาดนี้เลยเหรอครับนี่คือวิธีที่1นะครับได้ผลแน่ๆทีนี้เจ้าของบ้านก็ตอบตามปกติเลยครับก็พอดีค่าครองชีพแถวนี้มันสูงมากเลยที่ดินมันก็สูงขึ้นถ้ายังเก็บราคาเดิมเนี่ยผมเองก็ไม่สามารถเอาไปจ่ายผ่อนธนาคารไหวเหมือนกันดังนั้นผมเลยจำเป็นต้องขึ้นค่าเช่าจริงๆครับเป็นราคาเท่านี้โอเคคุณรับรู้ผมเข้าใจเลยครับน่าเห็นใจมากเลยที่ว่าไม่พอที่จะจ่ายธนาคารผมซื้อใจไปแล้ว1 รอบแล้วคุณก็พูดต่อแต่คุณเจ้าของบ้านครับผมมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือผมเองมีเงินเดือนไม่พอที่จะจ่ายค่าเช่าบ้านให้ราคานี้เลยอะผมจะทำอย่างไรได้บ้างครับพอจะแนะนำผมได้ไหมย้อนกลับไปเมื่อกี้ครับคือปัญหาจริงๆผมไม่มีเงินที่จะจ่ายค่าเช่าบ้านในราคานี้เลยผมควรทำยังไงดีครับพอจะช่วยผมได้ไหมอย่างแรกก็คือคุณได้บอกเลยว่าคุณจ่ายไม่ไหวและอย่างที่2คุณได้มอบสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการมันคืออำนาจครับคุณได้มอบอำนาจให้เจ้าของบ้านช่วยคุณหน่อยช่วยคิดหน่อยว่าผมควรจะทำอย่างไรมันคือการให้อำนาจนะครับแบบนี้ไม่มีใครโกรธคุณหรอกครับถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีเงินจ่ายจริงๆทีนี้แหละครับยังไงเจ้าของบ้านก็จะช่วยคุณคิดหรืออาจจะลดราคามาในจุดที่คุณพอจะหายใจได้บ้างแต่ถ้าคุณจ่ายไม่ไหวจริงๆก็อันนั้นมันสุดแท้แล้วแต่ครับอยู่ที่ฝีมือการเจรจาเลยแต่แค่นี้คุณก็ได้ผลลัพธ์ที่มันดีขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้วครับย้อนกลับไปนะครับคุณได้ทำสิ่งมหัศจรรย์ไป2 อย่าง 1. คุณได้แสดงความเข้าใจด้วยการรับฟังและทบทวนความต้องการกับปัญหาของอีกฝ่ายและ 2. คุณได้ทำให้อีกฝ่ายได้คิดหาทางช่วยเหลือมันคือการทำให้อีกฝ่ายรู้สึกมีอำนาจนอกจากที่เขาจะรู้สึกเป็นมิตรกับคุณแล้วเขาจะยังช่วยคุณอีกด้วยมันได้ผลมหาศาลเพราะถ้าเทียบกับการที่อยู่ดีๆคุณไปโวยวายใส่เขาเลยแบบไหนได้ผลกว่ากันครับเราทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันแน่นอนว่ายังไงการเริ่มต้นด้วยกลยุทธ์การเจรจาย่อมได้ผลกว่าการไปตวาดใส่เขาเท่านี้เลยครับคุณผู้ฟังนี่คือบทเรียนจากหนังสือ Never Split a Difference นี่คือคู่มือจาก FBI ครับถ้าคุณต้องการเก่งคนคุณต้องเจรจาเป็นคุณใช้ทักษะนี้ตลอดเวลาอยู่แค่ว่าคุณจะทำได้ดีหรือแย่เท่านั้นเองครับไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นและสุดท้ายนี้ขอย้ำอีกครั้งครับการเจรจาไม่ใช่การเอาชนะใครมันคือการหาจุดร่วมที่ทั้ง2 ฝ่ายต่างตกลงปลงใจด้วยกันไม่จำเป็นจะต้องไปเฉือนเลือดเฉือนเนื้อกับใครเลยครับคุณไม่ได้เจรจาเพื่อเอาชนะใครโลกนี้คือลานชุมนุมเราทุกคนแบ่งปันกันได้นี่ก็เป็นบทเรียนที่ผมสรุปมาให้คุณผู้ฟังนะครับเป็นอีกเล่มหนึ่งที่รู้สึกว่าสนุกมากแล้วการทำสรุปหนังสือเล่มนี้รู้สึกว่ามันมีสีสันดีและเชื่อว่าคุณผู้ฟังก็หายกลัวการเจรจามากขึ้นอยากขึ้นเงินเดือนเจ้านายทำไมทำงานมาตั้งนานเจ้านายไม่ขึ้นเงินเดือนสักทีไหนลองใช้สูตรนี้สิบอสครับพอดีผมเนี่ยทำงานมาที่นี่ 4-5 ปีแล้วพอจะบอกได้ไหมครับว่าผมมีอะไรผิดพลาดไปบ้างเพราะเงินเดือนที่ผมได้ตอนนี้มันยังน้อยมากเลยนี่ผมเฉลยข้อสอบให้หมดเลยนะครับเนี่ยก็เท่านี้ก่อนแล้วกันครับอยากให้เอาไปพลิกแพลงกันเองแต่ถ้ามีปัญหาสงสัยตรงไหนสามารถเข้ามาที่คอมมูนิตี้ของ The Library Learner ได้นะครับแล้วก็โพสต์ถามเลยถ้าผมเห็นเดี๋ยวผมจะไปช่วยตอบและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้คุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้กับพรีเมียมคอนเทนต์ของพวกเราครับทั้งตำราความสำเร็จตำราพิชิตสงครามตำราการเอาชนะรวมไปถึงตำราบางอย่าง
ที่ผมไม่สามารถเอามาพูดออกสื่อได้ผมขอเอาไปทำไว้ในพรีเมียมคอนเทนต์นะครับและเชื่อว่าที่แห่งนั้นคุณผู้ฟังหรือชาวเลิร์นเนอร์ทุกท่านต่างได้ประโยชน์จากการเรียนรู้กับพวกเรานั่นคือสิ่งที่เราภูมิใจครับและสุดท้ายนี้พวกเราทุกคนเชื่อมั่นในการเรียนรู้ทำให้เราเป็นอิสระทำให้เราค้นพบการได้พัฒนาความก้าวหน้าของชีวิตขึ้นอยู่กับความรู้ที่เรามีนี่คือสิ่งที่เราเชื่อมั่นเสมอมาครับและเป็นเหตุผลที่เราได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับหากทุกท่านอยากเข้าใจเรื่องคนมากกว่านี้เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์คลิปถัดไปให้คุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้เรื่องคนได้มากขึ้นเผื่อท่านอยากจะฟังคลิปต่อได้เวลาอันสมควรแล้วครับวันนี้ทีมงาน The Library และตัวผมไลออนยูวสินขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านนะครับสวัสดีครับ